มันสูงอาจไม่ใช่เป็นเพราะหมู3ชั้นแต่เป็นเพราะยาความเครียดความแก่ความเครียดเนี่ยร่างกายก็ต้องสร้างฮอร์โมนความเครียดมาซัพพอร์ตฮอร์โมนความเครียดก็สร้างจากคอเลสเตอรอลยาความดันยาขับปัสสาวะยากันชักยาจิตเวชอาจจะมีผลทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นได้คนปัจจุบันน่ะเราอยากกินตลอดเวลาเช้ากลางวันบ่ายเย็นกลางคืนก่อนนอนอีกน้ำตาลมันมาตลอดเวลามีภาวะน้ำตาลเกิดมันมีอาการยังไงบ้างอะครับทุกวันนี้เราเจอเบาหวานในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆเริ่มมีอาการแบบอ่อนเพลียง่ายหงุดหงิดง่ายไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรงทำไมเราปัสสาวะบ่อยขึ้นหิวน้ำบ่อยขึ้นอาจจะมีอาการทางผิวหนังด้วยเจอบ่อยที่หลังคอบริเวณรักแร้ดูเหมือนขี้ใครแต่ขัดไม่ออกทุกชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวายหนึ่งสาเหตุหลักก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงเกลือเนี่ยในคนที่เป็นความดันไปแล้วนะครับควรจำกัดอยู่ที่เกลือ1ช้อนชาน้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับร้านส้มตำปูปลาร้า1ร้านย่านราชเทวี1จานมีโซเดียม 8,993 มิลลิกรัมสูงมากถ้าเราเป็นเบาหวานไปแล้วเราไม่ได้รักษาอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้บางคนนี่ตาบอดถูกตัดขาหรือไตวายสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06 EP นี้เรามี Subtitle ภาษาอังกฤษ This episode we have English subtitle Please click at English buttonอยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันทุกวันนี้เราจะพบได้ว่าค่าเฉลี่ยของคนเป็นโรคร้ายเนี่ยลดลงแทบทุกปีเลยจากสมัยก่อนเราเห็นว่าคนเป็นโรคเบาหวานอายุประมาณ50ปีแต่ปัจจุบันเราก็พบว่าอายุ20ปีก็เป็นโรคเบาหวานกันแล้วเพราะฉะนั้น EP นี้เราจะมาหาจุดเริ่มต้นปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคความดันไขมันและเบาหวานที่เป็นปัญหายอดฮิตของคนไทยกันครับวันนี้ผมก็เลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมนะครับมาพูดคุยปัญหาด้านสุขภาพต่างๆสวัสดีครับพี่ท็อปครับสวัสดีครับผมฝากพี่ท็อปแนะนำตัวหน่อยครับผมหมอท็อปนะครับนายแพทย์นิติวัฒน์ศรีกาญจนาวัฒน์ปัจจุบันก็เป็นอายุรแพทย์นะครับอยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาล World Medical ครับขอบคุณพี่ท็อปมากนะครับที่ให้โอกาสมาวันนี้แล้วเดี๋ยวเอาความรู้ของพี่ท็อปเนี่ยมาแนะนำให้กับคนทางบ้านกันครับยินดีครับคราวนี้พี่ท็อปก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องโรคร้ายต่างๆที่ปัจจุบันเรามีเยอะมากเนี่ยขอไปที่จุดเริ่มต้นของเราก่อนคือเรื่องของอาหารการกินหลายๆเอพิโซดที่ผ่านมาเราพูดกันแล้วว่าน้ำตาลคือยาพิษไอ้น้ำตาลเนี่ยมันร้ายยังไงบ้างอ่ะพี่ท็อปน้ำตาลเนี่ยเวลาเข้าสู่ร่างกายเนอะนะครับมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะครับเริ่มต้นหลักๆมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือดนะครับเวลาเรามีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับมันก็จะกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินใช่ไหมครับฮอร์โมนอินซูลินจริงๆก็เพิ่มการอักเสบให้กับร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าเรากินน้ำตาลเยอะๆหรืออาหารหมู่คาร์โบไฮเดรตที่ย่อยเราได้น้ำตาลเนี่ยนะครับถ้ามีเยอะเกินกว่าที่เราต้องการใช้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันชื่อไตรกลีเซอไรด์ซึ่งก็เป็นพิษต่อร่างกายทำให้เกิดการอักเสบนะครับนอกจากนี้น้ำตาลเวลาที่อยู่ในเลือดนะครับเวลามันเข้าสู่เซลล์ต่างๆหรือเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยนะครับมันจะไปจับกับโปรตีนนะฮะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าไกลเคชันนะครับซึ่งมันจะทำให้โปรตีนเสื่อมสภาพนะครับเหมือนเวลาโปรตีนเคี่ยวในน้ำตาลนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบโปรตีนที่มันอาจจะตึงๆหรือเหี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเสื่อมสภาพไปในร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเซลล์ต่างๆของเนื้อเยื่อต่างๆมันก็จะเสื่อมลงนะครับมันก็จะพร่องลงนะครับแล้วโปรตีนที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็อย่างเช่นคอลลาเจนเนาะนะครับมันก็จะเสื่อมสภาพไปด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นกินน้ำตาลเยอะๆนะครับก็จะทำให้อาจจะดูแก่กว่าวัยได้นะครับแล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะทำงานแย่ลงด้วยนะครับนอกจากนี้จริงๆที่ร้ายกว่านั้นนะครับน้ำตาลทุกวันนี้มันผลิตแบบเป็นอุตสาหกรรมซะเยอะใช่ไหมครับน้ำตาลจากอุตสาหกรรมอันนี้ค่อนข้างร้ายเลยนะครับทุกคนน่าจะเคยได้ยินน้ำตาลฟรุกโตสเนอะนะครับถ้าผลิตจากอุตสาหกรรมนะก็จะชื่อว่า High Fructose Corn Syrup นะครับหรือเป็นน้ำเชื่อมข้าวโพดเนาะนะครับตัวเนี้ยนะครับความร้ายก็คือพวกฟรุกโตสหรือไฮฟรุกโตสคอนเซรัปมันไม่กระตุ้นให้เราอิ่มด้วยนะครับมันมีแนวโน้มที่เราจะกินไม่หยุดตลอดเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้มันเกิดพิษกับร่างกายมากขึ้นและนี่ก็คือปัญหาของอาหารทุกวันนี้ครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่ท็อปบอกมาก็คือถ้าอยากให้หลายๆคนอยู่ที่บ้านลองนึกอะครับก็คือเราเอาน้ำตาลมาผสมกับน้ำเราเคี่ยวมันก็เหนียวมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับเวลาที่น้ำตาลมันไปอยู่ในร่างกายของเราถ้าเรากินในปริมาณที่มากจนเกินไปหรือเมื่อกี้ที่พี่ท็อปบอกว่ากินเรื่องของคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปใช่ไหมครับแต่ร่างกายเราเนี่ยมันมีฮอร์โมนที่พี่ท็อปพูดมาก็คือเรื่องของอินซูลินเวลาที่น้ำตาลมันอยู่ในเลือดเยอะๆเนี่ยมันก็ค่อยๆไปทำลายอวัยวะต่างๆทำให้บางคนอาจจะเรื่องของตาบอดก็ได้นะครับเนาะแต่ร่างกาย
ก็บอกว่าผลิตอินซูลินออกมาสิถูกไหมครับอินซูลินก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมือนนำพาน้ำตาลไปอวัยวะต่างๆไปทางกล้ามเนื้อหรือไปทางตับเหมือนกันถูกไหมครับแล้วมันเหมือนกุญแจสำคัญพูดง่ายๆดีกว่าเปิดประตูให้น้ำตาลพาเข้าไปแต่คราวนี้ถ้ากินน้ำตาลเยอะๆกินน้ำตาลซ้ำๆคือคนปัจจุบันมันเราอยากมากกว่าหิวครับถูกไหมครับเราอยากกินตลอดเวลาเช้ากลางวันบ่ายเย็นกลางคืนก่อนนอนอีกกินตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเอาน้ำตาลมันมาตลอดเวลาสุดท้ายไอ้กุญแจอินซูลินที่มันเปิดประตูเนี่ยมันค่อยๆเสื่อมหรือที่ถ้าในทางการแพทย์เราจะเรียกว่ามันมีภาวะดื้อต่ออินซูลินคำว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินมันเป็นยังไงครับพี่ท็อปภาวะดื้ออินซูลินเนาะหรืออินซูลินรีสิสแตนซ์นะครับจริงๆมันก็เกิดจากการที่เรามีน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นจากหลังกินอาหารเนาะในกลุ่มหมู่คาร์โบไฮเดรตนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีอย่างเช่นในน้ำหวานเนาะในขนมต่างๆเนี่ยนะครับพวกน้ำตาลพวกเนี้ยมันดูดซึมในเข้าร่างกายได้เร็วเพราะนั้นน้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูงได้เร็วนะครับถ้านานๆเรากินทีจริงๆก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่จริงๆประเด็นคือบางทีเรากินทุกวันบางทีเรากินทุกมื้อใช่ไหมครับแล้วเวลาน้ำตาลมันขึ้นแบบพีคสูงๆอย่างเงี้ยมันก็จะกระตุ้นให้เซลล์ตับอ่อนเราสร้างฮอร์โมนอินซูลินออกมานะเพื่อจัดการกับน้ำตาลที่มันสูงอันนั้นนะครับมันก็จะกระตุ้นให้ฮอร์โมนอินซูลินสูงอยู่บ่อยครั้งเวลาที่ฮอร์โมนอินซูลินสูงนะครับบ่อยๆและสูงนานๆเรื้อรังร่างกายก็จะเริ่มดื้อต่ออินซูลินพอดื้อต่ออินซูลินเซลล์ตับอ่อนเราก็ต้องสร้างฮอร์โมนอินซูลินมาสู้กับน้ำตาลใช่ไหมครับถ้าเซลล์ตับอ่อนเรายังแข็งแกร่งพอนะครับมันก็สร้างอินซูลินมาสู้กับน้ำตาลได้น้ำตาลในเลือดเราเวลาเราไปเจาะเลือดมันอาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแต่จริงๆเรามีภาวะดื้ออินซูลินไปแล้วนะครับเพราะนั้นอินซูลินมันก็จะสูงไปถึงจุดหนึ่งนะครับจนถึงจุดหนึ่งมันสู้ไม่ไหวแล้วครับนะครับตับอ่อนสร้างฮอร์โมนอินซูลินมาสู้กับน้ำตาลไม่ไหวแล้วนะครับร่างกายก็ดื้ออินซูลินมากขึ้นเมื่อร่างกายดื้ออินซูลินมากขึ้นแต่ตับอ่อนสร้างอินซูลินมาสู้ไม่ไหวผลที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลในเลือดมันก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นต้นเหตุนะฮะของการเกิดเบาหวานนะครับก็คือเริ่มต้นจากการดื้ออินซูลินด้วยเหตุผลนี้นะครับสถาบันเบาหวานนานาชาติเนี่ยเขาพบว่าคนประชากรทั่วโลกเป็นเบาหวานประมาณ380ล้านคนนะครับเนาะคราวนี้ประมาณ 46% คือไม่ได้รับการคัดกรองที่ถูกต้องนะครับเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเบาหวานสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปคัดกรองหรือว่าเริ่มว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะน้ำตาลเกิดมันมีอาการยังไงบ้างครับพี่ท็อปจริงๆอาการเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มจากช่วงที่เราเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินเนาะนะครับต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเกิดภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เป็นเบาหวานใช่ไหมครับเพราะมันระยะเวลานานใช่ไหมครับกว่าจะเป็นเบาหวานไม่ได้หมายความว่าวันนี้คุณกินน้ำตาลเยอะพรุ่งนี้คุณเป็นเบาหวานไม่ใช่มันเก็บมาหลายๆเดือนมันกินเวลา 5-10 ปีหรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับบางทีเราดื้ออินซูลินกันเป็น 10-20 ปีโดยที่ต่อให้คุณไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยน้ำตาลอาจจะยังปกตินะครับแต่จริงๆเรามีภาวะดื้ออินซูลินไปแล้วเรียบร้อยนะครับเวลาดื้ออินซูลินเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ายังเป็นไม่เยอะบางคนก็อาจจะไม่มีอาการอะไรนะครับแต่พอเริ่มดื้ออินซูลินเยอะๆเนี่ยคือร่างกายเราก็เอาน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้ไม่ดีใช่ไหมครับเพราะว่ามันดื้ออินซูลินเนาะนะครับเราก็อาจจะเริ่มมีอาการแบบอ่อนเพลียง่ายใช่ไหมครับบางคนก็หงุดหงิดง่ายนะครับบางคนก็คือ low energy นะครับไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่ค่อยมีแรงบางคนอาจจะเริ่มสังเกตว่าเริ่มมีปัสสาวะบ่อยแต่โอเคว่ามันไม่ได้รุนแรงเท่ากับคนที่เป็นเบาหวานนะครับแต่ว่าอาจจะเริ่มรู้สึกทำไมเราปัสสาวะบ่อยขึ้นหิวน้ำบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็นะครับในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการทางผิวหนังด้วยก็ได้นะครับก็ในคนที่เป็นฮอร์โมนอินซูลินสูงนะครับเรื้อรังเนี่ยจริงๆมันสามารถกระตุ้นเซลล์ผิวหนังกำพร้าเนาะแล้วก็เซลล์เม็ดสีนะครับให้มันแบ่งตัวให้มันสร้างผิดปกติได้นะครับหลักๆเราก็จะเจอบ่อยที่หลังคอเนาะคอทางด้านหลังใช่ไหมครับใช่ครับบริเวณรักแร้ได้นะครับพวกนี้มันก็จะเหมือนเป็นปื้นดำๆนะครับคือดูเหมือนขี้ใครแต่ขัดไม่ออกนะฮะนะครับก็อาการลักษณะแบบนี้ครับนะก็เป็นสัญญาณบอกแล้วว่าเราน่าจะมีภาวะดื้ออินซูลินซึ่งจริงๆบางคนอาจจะเป็นเบาหวานไปแล้วก็ได้นะครับแต่พอไม่ตรวจแล้วก็อาจจะไม่รู้นะครับอย่างที่หลายๆคนได้เคยได้ยินเบาหวานมันมีแบบชนิดที่1ชนิดที่2สรุปมันมีกี่ชนิดนะครับเรื่องของเบาหวานนะครับพี่ท็อปปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาตามการแบ่งชนิดตาม WHO เลยนะครับจริงๆปัจจุบันเขาแบ่งค่อนข้างยิบย่อยมากเลยนะครับประมาณ6ชนิดเลยนะครับแต่ว่านะครับเอาทั่วไปแล้วกันนะครับจริงๆเกือบแบบ 95-100% เนี่ยมันก็จะอยู่ในชนิดที่1กับ2นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะเน้นไปที่ชนิดที่1กับ2เป็นหลักก่อนนะครับให้เข้าใจว่ามันคืออะไรมันต่างกันยังไงนะครับเบาหวานนะครับถ้าเป็นชนิดที่1นะครับ
กลไกของมันเกิดจากการที่เราขาดอินซูลินร่างกายเราขาดอินซูลินที่มาจัดการน้ำตาลในเลือดนะครับซึ่งต้นทางเนี่ยมันมักจะมีภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนี่ยมาทำลายเซลล์เบต้าเซลล์ของตับอ่อนที่เป็นตัวสร้างอินซูลินนะครับซึ่งอันเนี้ยก็มักจะเจอในเด็กหรือวัยรุ่นนะครับมักจะเจอในคนอายุน้อยนะครับส่วนใหญ่บางทีพอเจอครั้งแรกก็อาจจะไปเป็นภาวะวิกฤตในโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอว่าน้ำตาลในเลือดสูงมากๆนะครับแล้วก็คนกลุ่มนี้มักจะผอมละกันนะครับส่วนใหญ่มักจะผอมใช่ครับเพราะว่าหน้าที่หนึ่งของอินซูลินคือการเก็บไขมันนะครับในการเก็บแฟตเนอะเพราะฉะนั้นคนที่ขาดอินซูลินเนี่ยก็เก็บแฟตไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเจอในคนที่อายุน้อยหน่อยนะฮะหรือวัยรุ่นนะครับแล้วผอมแล้วไปเจอน้ำตาลสูงส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนิดที่1นะครับอันนี้คือภาพของชนิดที่1เนาะนะครับแต่ว่าก็เจอไม่เยอะนะครับในบรรดาคนที่เป็นเบาหวานทั้งหมดเนี่ยชนิดที่1ก็ประมาณ 5% นะครับไม่เกิน 10% เนาะนะครับชนิดที่2อันนี้คือเบาหวานที่เราพูดกันนี่แหละนะครับเบาหวานที่คนส่วนใหญ่เป็นกันทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาอยู่ที่ชนิดที่2นี่แหละ90-95% นะครับกลไกก็มาจากการดื้ออินซูลินที่เราได้คุยไปก่อนหน้านะครับก็มาจากไลฟ์สไตล์เป็นหลักเลยนะครับกลไกก็คือการที่ฮอร์โมนอินซูลินในเลือดมันสูงเรื้อรังนะครับจากการกินของเราเนี่ยนะครับทำให้เราดื้ออินซูลินนะครับแล้วเบต้าเซลล์ที่สร้างอินซูลินมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับมันอาจจะตายไปครึ่งนึงแล้วนะครับจนมันสร้างอินซูลินมาสู้กับน้ำตาลไม่ไหวนะครับน้ำตาลในเลือดเราก็เลยสูงขึ้นนะครับอันนี้มันก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาเยอะนะครับทีนี้จริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้รู้จักเบาหวานอีก1ชนิดนะครับคือพอดีว่าเราเจอเยอะขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะมีการตรวจมากขึ้นหรือเราพอมีการตรวจเจอมากขึ้นมีการพูดถึงมากขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยถูกวินิจฉัยมากขึ้นนะครับมันมีชื่อเล่นว่าชนิด 1.5นะครับไม่ใช่1ไม่ใช่2เลยเป็น 1.5 ใช่ครับก็เป็นชื่อเล่นของมันนะครับคือบางคนเนี่ยเราเริ่มเป็นตอนอายุ30กว่าเนาะนะครับหรือประมาณ30บวกลบเนี่ยนะครับขึ้นไปนะครับเริ่มเป็นก็ไปเจอน้ำตาลสูงในโรงพยาบาลก็ดูท้วมนิดหน่อยนะครับดูอ้วนนะครับซึ่งกรณีแบบนี้ตอนแรกก็จะเป็นเหมือนเบาหวานชนิดที่2ดังนั้นคนกลุ่มนี้ยังไงตอนแรกจะถูกวินิจฉัยเป็นเบาหวานชนิดที่2แน่ๆนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจจะไปคุมไปปรับพฤติกรรมสุขภาพก็ไปตั้งใจทุกอย่างอย่างดีกินยาตามที่หมอบอกตลอดนะครับแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์มันสวนทางนะครับก็คือน้ำตาลแย่ลงจนสุดท้ายต้องฉีดอินซูลินนะครับแล้วบางคนก็ฉีดอินซูลินเร็วนะแต่ส่วนใหญ่ภายใน6ปีเนี่ยต้องฉีดอินซูลินนะครับชนิดเนี้ยจริงๆแล้วมันเกิดจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติมันเกิดจากออโตอิมมูนนั่นเองใช่ครับออโตอิมมูนนะครับมาค่อยๆทำลายเซลล์ตับอ่อนของเรานะครับมันเลยเหมือนเป็นไฮบริดคือก้ำกึ่งเหมือนชนิดที่1ตรงที่มันเกิดจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติแต่มันไม่ได้แบบเร่งด่วนไม่ได้ทำร้ายตับอ่อนเร็วเหมือนชนิดที่1นะครับแต่มันค่อยมาเป็นตอนโตใช่มันเป็นตอนอายุที่เยอะกว่าแบบชนิดที่1แล้วก็มักจะเจอในคนที่อาจจะเริ่มอ้วนหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าลักษณะการทำลายเซลล์ตับอ่อนมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับทำให้ตอนแรกเนี่ยก็จะตอบสนองกับยากินเบาหวานนะครับต้องบอกว่าปกติเบาหวานชนิดที่1เนี่ยการรักษาหลักๆก็จะต้องใช้ฮอร์โมนอินซูลินไม่ได้ใช้ยากินแต่ชนิดที่2เนี่ยเราจะใช้ยากินเป็นหลักก่อนเนาะนะครับแต่ชนิด 1.5 เนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากยากินก่อนใช้ยากินเราได้ผลแต่ต่อมาคือมันไม่ได้ผลนะครับแล้วก็แย่ลงอย่างรวดเร็วนะครับจนสุดท้ายก็ต้องฉีดอินซูลินนะครับอันนี้ก็เป็นชนิด 1.5 หรือทางการแพทย์เราจะเรียกว่า LADA Latent Autoimmune Diabetes in Adult โอเคครับนะครับเพราะฉะนั้นบางกรณีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอว่าสุดท้ายก็ผอมลงแล้วก็กลายเป็นเหมือนเบาหวานชนิดที่1คือต้องฉีดอินซูลินนะครับแล้วก็พยายามตั้งใจคุมแล้วก็ไม่ได้ผลเนี่ยนะครับอาจจะนึกถึงภาวะลาดาได้ซึ่งทางการแพทย์สามารถเจาะภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติหรือแอนติบอดีเพื่อคอนเฟิร์มการวินิจฉัยได้นะครับฉะนั้นถ้าอายุ30กว่าแล้วเราเริ่มอ้วนเนี่ยอาจจะเป็นเบาหวานชนิด 1.5 ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่าคุณอ้วนหรือคุณผอมถูกไหมครับเนาะว่าคุณจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานคือคุณเป็นถ้าคุณผอมเนี่ยคุณก็มีความเสี่ยงได้เหมือนกันถ้าคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วมันผอมขึ้นมาถูกไหมครับแต่อันนั้นมันเป็นกลไกจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนาะแล้วซึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องพันธุกรรมด้วยนะครับแต่ว่าในเบาหวานที่เราพูดกันทั่วไปเนี่ยชนิดที่2เนี่ยนะครับอันนี้ก็มักจะเจอในคนอ้วนแหละใช่ไหมครับหรือคนที่น้ำหนักเกินเนาะคนที่รอบเอวเยอะนะครับก็คือมีการอักเสบในร่างกายเยอะนะครับมีภาวะอินซูลินสูงเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถ้าคนอ้วนเนาะส่วนใหญ่ก็กลัวเบาหวานชนิดที่2เนี่ยเป็นหลักนะครับซึ่งที่ตอนแรกนะคุณหมอจิมมี่บอกว่านะครับทุกวันนี้เราเจอเบาหวานในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับกรณีนี้คงไม่ได้หมายถึงเบาหวานชนิดที่1นะครับเพราะว่าเราก็เจอในอายุน้อยมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเบาหวานชนิดที่2เนี่ยมันเกิดจากการดื้ออินซูลินซึ่งต้องบอกว่าคนสมัยก่อนนะกว่าจะสะสมการดื้ออินซูลินได้แบบนี้นะครับก็อาจจะ
ไลฟ์สไตล์ไม่ดีสะสมแบบความดื้ออินซูลินมานานนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ลองดูอาหารและขนมรอบตัวเรานะครับคือคาร์โบไฮเดรตแปรรูปเยอะมากนะครับน้ำตาลแปรรูปเยอะมากเราไม่ได้กินแค่ข้าวเนาะนะครับเรามีการกินขนมจุกจิกชานมไข่มุกน้ำผลไม้ใช่ไหมครับเยอะแยะมากมายขนมต่างๆนะครับเบเกอรี่เพราะฉะนั้นพวกนี้มันสร้างพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีให้คนไทยซึ่งบางทีเป็นตั้งแต่วัยเด็กและตั้งแต่วัยรุ่นเราก็กินอาหารพวกนี้แล้วเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราดื้ออินซูลินเป็น10 ปีเนี่ยแต่เราเริ่มมาตั้งแต่อายุ10 กว่าแล้วเพราะฉะนั้นบางทีอายุ20 กว่าเราก็เข้าไปเป็นเบาหวานชนิดที่2ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันต่อให้เป็นอายุน้อยนะครับเช่นอายุ20 กว่านะครับแต่อ้วนนะครับเจอเบาหวานนะครับไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเบาหวานชนิดที่1เป็นชนิดที่2นี่แหละนะครับก็เจอบ่อยขึ้นเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการคัดกรองเรื่องเบาหวานก็เป็นอะไรที่สำคัญมากคราวนี้เนี่ยผมก็เลยแบบทำไมคนส่วนมากถึงไม่รู้ว่าควรไปคัดกรองตอนไหนนะครับอย่างแรกเนี่ยคนไข้หลายๆคนเคยบอกผมว่าไม่รู้แปลว่าไม่เป็นคือคนไข้กลัวเพราะได้ข่าวมาเนาะเห็นทางอินเทอร์เน็ตหุยเป็นเบาหวานปุ๊บต้องฉีดอินซูลินคืออินซูลินอย่างเรื่องเบาหวานเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องฉีดอินซูลินก็ได้แล้วคุณก็สามารถหายจากการเป็นเบาหวานได้ถ้าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันที่สองเขาบอกว่าแพทย์บางคนเนี่ยไม่กล้าบอกคนไข้ว่าคุณเนี่ยอยู่ในระยะไหนแล้วอาจจะบอกว่าน้ำตาลเริ่มเกินแล้วนะครับเนาะแล้วเคยไหมครับพี่ท็อปผมเคยเจอคนไข้นะจะมาตรวจน้ำตาลหรือตรวจไขมันเนี่ยอดอาหารมาเลยแต่ไม่ใช่อด8 ชั่วโมงนะอดมาเลย48 ชั่วโมงอยากให้ดูดีไงอยากให้ดูดีกับแพทย์ไงตรวจออกมาปุ๊บก็ดูดีเนาะน้ำตาลคุณแบบโอ้โหเอ็กซ์ตรีมเกินไปนะครับเนาะเรื่องเป็นเบาหวานเชื้อชาติก็มีส่วนคนเอเชียส่วนมากเป็นเบาหวานมากกว่าทวีปอื่นเป็นเพราะกินสิ่งนี้ครับนั่นก็คือข้าวนั่นเองอย่างที่พี่ท็อปพูดมานะครับเนาะผมไปอ่านงานวิจัยมาของ The British Medical Journal เขาบอกไว้ว่าคนเอเชียเนี่ยกับเรื่องของข้าวเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างนัยสำคัญในการเป็นโรคเบาหวานคือปริมาณที่เรากินเข้าไปในคนเอเชียนะครับถ้าเราเทียบกับทวีปหรือคนชาติอื่นเนี่ยคือต้องบอกว่าคนเอเชียเราตัวเล็กนะครับเนาะแต่ถ้าเทียบกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยในตัวของเขาที่ร่างเขาสูงมากกว่าปริมาณกล้ามเนื้อเขามากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวในจานที่เท่ากันเนี่ยแน่นอนเราจะมีความเสี่ยงมากกว่าความเสี่ยงมากกว่าเพราะยังไงอย่างเนี้ยที่เราพูดมาก็คือพอเรากินข้าวเข้าไปมันเป็นคาร์โบไฮเดรตถูกไหมครับอินซูลินก็มีหน้าที่นำพาคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปเกินเนี่ยเอาไปวางตามอวัยวะกล้ามเนื้อต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบรูปร่างของคนเอเชียกับฝรั่งก็ได้นะครับเนาะเขาตัวใหญ่กว่าเราเพราะฉะนั้นเขาจะมีพื้นที่กักเก็บเรื่องของไขมันเรื่องของน้ำตาลมากกว่าคนเอเชียถ้าเราได้กินในปริมาณที่มากเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนเอเชียผมก็เข้าใจว่าข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องกินทุกมื้อนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองหลีกเลี่ยงได้บ้างนะครับหรือลดปริมาณดูแล้วกันเพราะเราตัวใหญ่สู้เขาไม่ได้เนาะเราจะมาขยายร่างกายให้มันสูงขึ้นก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเนาะแป้งน้ำตาลมันก็เป็นตัวที่ทำให้เราเป็นเบาหวานถูกไหมครับถ้าเราในกินปริมาณมากๆแล้วคราวนี้เรากินอะไรได้บ้างครับพี่ท็อปคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆพวกการศึกษาที่ดูความสัมพันธ์เนาะนะครับก็มันไม่เชิงว่าเวลาเจอความสัมพันธ์ในคนคนเดียวเนี่ยแปลว่าสิ่งหนึ่งจะต้องเป็นสาเหตุของอีกสิ่งหนึ่งเสมอไปเนาะอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงนะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าไลฟ์สไตล์หรือการกินอาหารของคนทุกวันนี้นะครับสิ่งที่แย่มันไม่ได้มาจากข้าวเป็นหลักนะครับยกเว้นว่าคนที่กินข้าวเยอะๆอันนั้นก็อีกเรื่องนึงคือเรากินคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินแต่คาร์โบไฮเดรตแปรรูปมหาศาลเนาะที่เราทานทุกวันนี้อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยเร่งที่สำคัญมากๆนะครับดังนั้นก็คงไม่ได้บอกว่ากินข้าวไม่ได้เนาะนะครับเรากินข้าวได้แหละนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าอาหารอะไรคือคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตดีกับคาร์โบไฮเดรตไม่ดีนะครับมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราตัดคาร์โบไฮเดรตแปรรูปคาร์โบไฮเดรตไม่ดีออกให้มากที่สุดให้ได้ก่อนนะครับน้ำหวานเนาะรวมถึงน้ำผลไม้ด้วยนะครับแล้วก็ขนมต่างๆใช่ไหมครับเบเกอรี่ต่างๆนะครับเราตัดของพวกนี้ออกหรือว่ากินให้น้อยที่สุดก่อนนะครับส่วนอาหารหลักที่เป็นข้าวนะครับจริงๆเราก็ยังสามารถทานได้ถ้าเกิดว่าเรามีระบบเผาผลาญที่ยังปกติดีนะครับแต่ว่าสมมุติถ้าเราต้องการฟื้นฟูสุขภาพนะครับเราก็อาจจะมาคัดกรองคัดแยกนิดนึงว่าคาร์โบไฮเดรตแบบไหนนะฮะที่ร่างกายดูดซึมไปไม่เร็วจนเกินไปก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มาพร้อมกับกากใยนะครับอย่างเช่นแทนที่เราจะทานข้าวขาวเราก็อาจจะไปทานข้าวกล้องใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราต้องมองทุกอย่างให้เป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ดีนะครับไม่ใช่แปลว่าข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตหรือนมธัญพืชเนาะ
คืออาหารสุขภาพมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับการทานขนมปังโฮลวีตการทานนมถั่วเหลืองนมธัญพืชข้าวกล้องเยอะๆคาร์โบไฮเดรตเราก็เกินอยู่ดีดังนั้นมันอยู่ที่ปริมาณคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดนี่แหละให้อยู่ในจุดที่สมดุลนะครับให้เหมาะสมนะครับส่วนถ้าเกิดเรามีปัญหาสุขภาพอยู่เราเป็นเบาหวานเรามีปัญหาโรคอ้วนเนาะนะครับอันเนี้ยก็จำเป็นต้องลดคาร์โบไฮเดรตให้น้อยกว่าที่เรากินตามปกตินะครับแล้วก็ตัดคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเลวออกไปให้หมดนะครับอันเนี้ยมันก็ช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพรวมทั้งมวลกล้ามเนื้อสำคัญมากในการฟื้นฟูสุขภาพนะครับเพื่อจะได้ระบบเผาผลาญเราจะได้คงอยู่ได้นะครับแล้วคราวนี้ที่เขาบอกไว้ว่าคนที่ฉี่แล้วมดตอมเนี่ยเป็นเบาหวานจริงหรือเปล่าครับโอเคครับก็จริงเนาะนะครับก็ปกติคนเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับน้ำตาลในเลือดจะสูงและถูกไหมครับไตเนี่ยมันจะมีเหมือนค่าของมันนะฮะในการที่จะเก็บน้ำตาลได้มากแค่ไหนประมาณนี้นะครับถ้าเกิดน้ำตาลในเลือดมันเกินเท่านี้นะฮะใช่ไหมครับเกิน180เนี่ยนะครับมันก็มีแนวโน้มที่มันจะรั่วออกมาทางปัสสาวะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำตาลออกมาในปัสสาวะมากๆมันก็คือปัสสาวะเราเหมือนน้ำเชื่อมครับนะครับมดก็ตอมได้ครับผมโอเคแล้วสำหรับคนที่เริ่มกังวลให้ตัวเองมันมีเราอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องจะเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยครับเวลาไปโรงพยาบาลส่วนมากเขาตรวจอะไรบ้างครับครับถ้าในแพ็กเกจโดยทั่วไปของการตรวจสุขภาพมาตรฐานนะครับสิ่งที่น่าจะได้ตรวจกันเสมอในการตรวจสุขภาพประจำปีก็คือการตรวจน้ำตาลหลังอดอาหารเนาะหรือว่า fasting blood glucose ใช่ไหมครับอันเนี้ยก็จะพอบอกได้ส่วนหนึ่งนะครับโดยที่ปกติก็ไม่ควรจะเกิน100นะครับจริงๆก็ควรจะเป็นเลข2หลักนั่นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิน100นะตั้งแต่100ขึ้นไปเราก็ถือว่าเป็นภาวะก่อนเบาหวานนะครับซึ่งบอกว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินแน่นอนจริงๆเรามีมาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับน้ำตาลมันถึงค่อยมาขึ้นตอนนี้เนาะนะครับ100ถึง125เป็นภาวะก่อนเบาหวานตั้งแต่126ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นโรคเบาหวานนะครับอันนี้กรณีที่ดูจากน้ำตาลเพียงอย่างเดียวนะครับจริงๆมันก็จะมีกรณีของว่าบางคนเนาะมาตรวจสุขภาพเนาะตั้งใจนะครับในการคุมอาหารมาอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับนะครับ1 วันนะครับกินน้อยมากตัดคาร์โบไฮเดรตหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลือดออกมาเพื่อให้ผลเลือดมันดูดีนะครับนะครับกรณีนี้ก็ต้องบอกว่านะครับการตรวจที่สามารถบอกได้เลยว่าการคุมน้ำตาลที่ผ่านมาเราเป็นยังไงนะครับไม่สามารถหลอกหมอได้นะครับก็คือน้ำตาลสะสมนั่นเองนะฮะหรือเราเรียกว่าฮีโมโกลบิน A1C นะครับเป็นน้ำตาลที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงนะครับดังนั้นเนี่ยการตรวจอันเนี้ยนะครับมันจะสะท้อนถึงการคุมน้ำตาลในช่วง3 เดือนที่ผ่านมานะครับค่าปกติไม่ควรเกิน 5.7% นะครับตั้งแต่เกิน 5.7 ขึ้นไปถึงไม่เกิน 6.5 นะฮะก็จะเรียกว่าภาวะก่อนเบาหวานนะครับตั้งแต่ 6.5% ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นเบาหวานนะครับอันเนี้ยนะครับการตรวจน้ำตาลเนาะกับน้ำตาลสะสมนะครับส่วนใหญ่มักจะอยู่ในแพ็กเกจตรวจสุขภาพแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยก็ถือว่าดีเพียงพอแล้วแหละนะครับในการที่จะdetect นะหรือตรวจเจอภาวะที่ผิดปกตินะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่ากรณีที่เราตรวจเฉพาะน้ำตาลกับน้ำตาลสะสมนะครับการที่น้ำตาลเราอยู่ในภาวะก่อนเบาหวานเนี่ยนะครับเช่นน้ำตาลเราสมมติ110นะครับน้ำตาลสะสมเราอาจจะ 6% อย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่ถึงเกณฑ์เบาหวานนะครับอันเนี้ยเราชะล่าใจไม่ได้เด็ดขาดนี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับการที่เราสะสมการดื้ออินซูลินมาเป็น10 ปีนะครับจนกระทั่งเรามีภาวะก่อนเบาหวานได้เนี่ยมันแปลว่าถ้าเราทำพฤติกรรมแบบเดิมกินอาหารแบบเดิมไลฟ์สไตล์แบบเดิมนั่นแปลว่าเรารอวันเป็นเบาหวานนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรายังไม่เป็นเบาหวานนะครับเรากลับไปกินปกติได้อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับดังนั้นอยากให้ปรับไลฟ์สไตล์ปรับพฤติกรรมการกินเสมือนเราเป็นเบาหวานแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินมาเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมครับดังนั้นจริงๆแค่การเจอภาวะก่อนเบาหวานเนี่ยแล้วเราตั้งใจที่จะปรับไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ยเราสามารถฟื้นฟูสุขภาพนะครับในหลอดเลือดในตับอ่อนของเราให้กลับไปสู่ภาวะปกติได้นะครับอย่างน้อยมันก็ไม่ยากเท่าตอนที่เราเป็นเบาหวานแล้วนะครับแต่ทีนี้สมมุติว่าในคนที่ต้องการจะดูเชิงลึกไปกว่านั้นเป็นเชิงป้องกันนะครับเพราะนี่เราบอกว่าการตรวจน้ำตาลกับน้ำตาลสะสมเป็นการตรวจหาโรคเนาะหรือภาวะที่ผิดปกตินะครับมันก็จะมีการตรวจเชิงป้องกันที่มากไปกว่าการตรวจน้ำตาลนะครับก็คือการตรวจอินซูลินในเลือดนะครับหรือ fasting insulin
ลินนะครับซึ่งเราจะตรวจหลังอดอาหารเหมือนกันก็คือตรวจตอนเช้าเหมือนกันกับตัวแรกใช่ครับซึ่งนะฮะเราย้อนกลับไปที่กลไกการเกิดโรคเบาหวานเราบอกว่ามาจากภาวะดื้ออินซูลินจากการที่อินซูลินมันสูงเป็นเวลานานเพื่อสู้กับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินนะครับ fasting อินซูลินก็จะสูงกว่าปกตินะครับโดยปกติเราจะแนะนำให้ไม่เกินถ้าเอาค่าเฉลี่ยทั่วไปนะก็ไม่อยากให้เกิน10นะครับแต่ว่าโอเคคนที่สุขภาพดีจริงๆเราต่ำกว่า5ใช่เราอยากให้ต่ำกว่า5นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิน10เนี่ยเราต้อง alert ตัวเองแล้วแหละนะครับแม้ว่าน้ำตาลในเลือดเราจะปกติก็ตามนะครับต้องบอกว่า fasting insulin เหมาะมากสำหรับคนที่น้ำตาลในเลือดยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือปริมๆมันจะโชว์ว่าสูงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วย alert ให้เราแก้พฤติกรรมสุขภาพได้นะครับแต่ถ้าเราเป็นเบาหวานไปแล้วอันเนี้ยการตรวจ fasting insulin อาจจะไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับพอเป็นเบาหวานในอินซูลินมันจะลดลงนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดื้ออินซูลินนะครับแต่ว่าน้ำตาลมันสูงไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ช่วงที่น้ำตาลยังไม่สูงเนี่ยการตรวจอินซูลินแล้วเจอว่าสูงเนี่ยมันบอกว่าดื้ออินซูลินอันนี้คือการดูอย่างง่ายๆก็คือดู fasting อินซูลินนะครับบางคนอาจจะดูแบบเชิงลึกนิดนึงมันก็จะมีค่าที่เรียกว่า HOMA IR นะครับก็ท่านอาจจะลองไปเซิร์ช Google ดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไปดูสูตรนะครับหลักๆมันก็จะเอาใช่หลักๆเขาก็จะเอาน้ำตาลเนี่ยแหละที่อดอาหารตอนเช้าหรือ fasting glucose เนี่ยนะครับคูณกับ fasting insulin หารด้วย405นะครับถ้าเกิน 1.9 เนี่ยบอกว่าเราดื้ออินซูลินแล้วถ้าเกิน 2.9 ก็ถือว่าดื้ออินซูลินอย่างมีนัยสำคัญมากแล้วนะครับมีความเสี่ยงที่เราจะเป็นเบาหวานอันเนี้ยหมอมองว่ามันคือการตรวจสุขภาพเชิงป้องกันนะครับไม่ได้รอให้เป็นโรคนะครับแล้วคราวนี้เพราะว่าเราเป็นเบาหวานไปแล้วเราไม่ได้รักษาแล้วยังทำพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อร่างกายมันก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้บางคนนี่ตาบอดถูกตัดขาหรือไตวายอันนี้จริงหรือเปล่าครับจริงครับนะฮะต้องบอกก่อนว่านะครับถ้าเราปล่อยตัวเองนะครับพอคิดว่าไม่เป็นอะไรเรากินยาไปเรื่อยๆคุมน้ำตาลเนี่ยนะครับแต่จริงๆเซลล์ตับอ่อนแล้วมันก็เสื่อมสภาพแล้วตายไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดหนึ่งก็เซลล์ตับอ่อนสร้างอินซูลินไม่ได้เราก็ต้องฉีดอินซูลินเนี่ยนะครับน้ำตาลในเลือดที่สูงเรื้อรังอันเนี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในหลอดเลือดและทำลายผนังหลอดเลือดนะครับผนังหลอดเลือดที่จะโดนทำลายก็ตั้งแต่เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็จะโดนหมดเลยนะครับถ้าตัวหลักๆก็คือเส้นเลือดหัวใจนะครับเส้นเลือดสมองนะครับเราก็อาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายจากการขาดเลือดเนาะนะครับจากการที่เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับได้นะบางคนก็มีภาวะหัวใจวายได้ใช่ไหมครับหรือเส้นเลือดสมองนะครับก็ทำให้เพิ่มนะฮะพวกตะกรันต่างๆที่ไปอุดตันเส้นเลือดเนาะนะครับก็ทำให้มีภาวะสโตรกนะครับหรือเส้นเลือดสมองตีบได้นะครับรวมถึงหลอดเลือดขนาดเล็กนะครับถ้าไปที่ตาก็ทำให้เป็นเบาหวานขึ้นตานะครับถ้าลงไตนะครับก็ทำให้การกรองของไตผิดปกติเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับซึ่งหลายๆคนเนาะก็ไปจบที่ไตวายต้องฟอกไตใช่ไหมครับแล้วก็เบาหวานเนี่ยมันก็ทำให้ปลายประสาททำงานผิดปกติเส้นเลือดส่วนปลายมันก็เลือดไปเลี้ยงไม่ดีภูมิคุ้มกันเราก็ตกลงนะครับเพราะฉะนั้นพอภูมิคุ้มกันมันตกแผลที่เกิดในคนไข้เบาหวานโดยเฉพาะแผลที่เท้ามันเลยซีเรียสมากๆเลยนะครับเพราะว่าภูมิมันไม่สามารถจัดการกับการติดเชื้อได้นะครับถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยนะครับโอกาสหายก็จะยากนะครับเพราะว่าการหายเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งยาปฏิชีวนะที่ถูกต้องกับเชื้อและภูมิที่ดีด้วยนะครับพอภูมิมันตกจากโรคเบาหวานพอเส้นเลือดส่วนปลายมันไปไม่ถึงแผลก็ไม่หายนะฮะแล้วก็เป็นที่มาของการที่ต้องตัดขานั่นเองนะครับที่เราใช้คำว่าหวานตัดขาใช่ไหมนะครับก็เพราะว่าเส้นเลือดส่วนปลายไม่ดีปลายประสาทไม่ดีนะครับภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผลเรื้อรังนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็กลายเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นภาวะฉุกเฉินถึงชีวิตได้ตามมาดังนั้นถ้าถึงจุดนั้นมันก็จะ end up ด้วยการตัดขาได้นะครับอันนี้ก็คืออันตรายทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่จริงเราสามารถป้องกันตัวเองได้การตรวจเลือดหรือว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้วแหละในการที่เราป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานในอนาคตใช่ครับปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่าคนเนี่ยเป็นโรคสโตรกหรือว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบสาเหตุหลักเนี่ยเกิดจากเพราะไขมันสูงในร่างกายแต่รู้ไหมครับว่าไขมันสูงอาจไม่ใช่เป็นเพราะหมู3ชั้นแต่เป็นเพราะยาความเครียดความแก่จริงหรือเปล่าครับก็มีส่วนนะครับก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าถามว่าไขมันเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองไหมก็ส่วนหนึ่งก็ถูกต้องนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เรากังวลกันเนอะจริงๆก็คือตัว LDL ใช่ไหมครับคือจริงๆ LDL เราเป็นคนสร้างเนอะนะครับหน้าที่ของมันจริงๆมันเหมือนเป็นพาหนะในการส่งคอเลสเตอรอลไปให้ร่างกายใช้ใช่ไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่
ต้องใช้คอเลสเตอรอลไม่ว่าจะเป็นการสร้างฮอร์โมนเนาะนะครับการซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์การสร้างวิตามินดีมากมายเนาะนะครับอันเนี้ยก็ต้องใช้คอเลสเตอรอลนะครับดังนั้นLDL เนี่ยก็จะเป็นพาหนะในการขนส่งคอเลสเตอรอลนะครับแต่พอดีว่าเวลาที่เส้นเลือดตีบนะครับตัวที่มันไปพอกที่มันทำให้เกิดตะกรันไขมันเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือ LDL นะที่ไปมุดผนังหลอดเลือดนะครับเพราะนั้นเราก็เลยกลัว LDL กันมากใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวหลักเนาะนะครับที่ทำให้มันเกิดการอักเสบแล้วก็LDL ไปมุดผนังหลอดเลือดจริงๆก็คือน้ำตาลเนาะนะครับจริงๆก็สุดท้ายก็วกไปที่น้ำตาลอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่มีน้ำตาลสูงน้ำตาลเกินก็มักจะมีไตรกลีเซอไรด์สูงดังนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณหมอทุกคนน่าจะยอมรับเหมือนกันในเรื่องนี้ก็คือถ้ามีทั้ง LDL และไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับทั้งคู่เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงแน่นอนนะครับของการเกิดพวกโรคสโตรกนะครับหรือพวกโรคหลอดเลือดหัวใจก็ตามนะครับทีเนี้ยจริงๆ LDL สูงอย่างที่คุณหมอจิมมี่พูดนะครับมันอาจจะมีจากหลายปัจจัยนะครับไม่ได้มาจากอาหารเพียงอย่างเดียวจริงๆแล้ว LDL เนี่ย 70-80% นะครับตับเป็นคนสร้างคือร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองนะครับอีก 20-30% ถึงมาจากอาหารใช่ไหมครับแล้วอาหารหลักๆที่ทำให้LDL สูงก็น่าจะเป็นพวกไขมันทรานส์นะครับแล้วก็อาจจะมีพวกไขมันอิ่มตัวนะครับแต่ไขมันทรานส์ในพวก processed food ในเบเกอรี่นะครับทั้งหลายพวกเนี้ยนะครับเป็นตัวการที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงได้เยอะนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อกี้คุณหมอจิมมี่พูดถึงความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยร่างกายก็ต้องสร้างฮอร์โมนความเครียดมาซัพพอร์ตเนาะนะครับฮอร์โมนความเครียดก็สร้างจากคอเลสเตอรอลนะครับมันก็มีส่วนที่จะกระตุ้นให้ตับเราสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนี้ยาบางชนิดนะครับยาความดันบางตัวกลุ่มยาขับปัสสาวะบางชนิดนะครับยากันชักบางตัวยาจิตเวชบางตัวนะครับก็อาจจะมีผลนะครับทำให้คอเลสเตอรอลขึ้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตามข้อบ่งชี้นะครับถ้าเราจำเป็นต้องใช้นะครับเราก็อาจจะจำเป็นต้องใช้อยู่แต่ว่าเราก็อาจจะปรึกษาคุณหมอนะครับในเรื่องประเด็นของผลข้างเคียงพวกนี้นะครับแต่มันก็มีส่วนจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีหลากหลายปัจจัยที่ทำให้คอเลสเตอรอลเราขึ้นได้นะครับโอเคครับแล้วคราวนี้ถ้าอย่างหลายๆคนอยากไปตรวจเรื่องของค่าคอเลสเตอรอลส่วนมากหมอจะพูดคำว่าไปตรวจลิปิดโปรไฟล์ลิปิดโปรไฟล์เนี่ยอย่างที่เขาตรวจกันก็มี total cholesterol ไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL แต่ละค่าเนี่ยมันดูยังไงครับหลักเนี่ยตัวที่หมอค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆนะครับก็คือไตรกลีเซอไรด์กับ HDL นะครับจริงๆอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักเลยนะครับของพวกโรคหลอดเลือดต่างๆนะครับคนที่นะฮะไตรกลีเซอไรด์สูงและ HDL ต่ำนะครับก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆมากกว่านะครับโดยสัดส่วนที่ดีไตรกลีเซอไรด์ไม่ควรเกิน2เท่าของ HDLไตรกลีเซอไรด์ไม่โอเคครับดังนั้นถ้าเรามีถ้าเรามี HDL 50ไตรกลีเซอไรด์จริงๆแล้วไม่ควรเกิน100นะครับแม้ว่าถ้าเราดูเวลาดูใบรีพอร์ตรายบรรทัดเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่าค่าปกติของไตรกลีเซอไรด์ไม่เกิน150นะครับแต่ว่าสมมติถ้าเรา HDL แค่40อย่างเงี้ยไตรกลีเซอไรด์เรา130จริงๆไม่ดีการอักเสบในร่างกายเราเยอะนะครับทีนี้มาดูถึงต้นทางก่อนนะครับไตรกลีเซอไรด์ก็เหมือนที่เราได้มีการพูดถึงบ้างในก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าไตรกลีเซอไรด์มาจากคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินนะครับเวลาเราได้มีคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินเนี่ยร่างกายก็จะจัดการเนาะนะครับส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์เข้าไปในเลือดส่วนหนึ่งก็เป็นไตรกลีเซอไรด์เหมือนกันแต่ไปสะสมในเซลล์ไขมันทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นใช่ไหมครับส่วนหนึ่งมันก็ไปที่ตับทำให้ไขมันพอกตับนะครับสัดส่วนของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นตัวหนึ่งในการบอกว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าที่ร่างกายใช้นะครับอันนี้คือถ้ามองในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักแต่โอเคมันมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับเรื่องแอลกอฮอล์ก็มีผลใช่ไหมครับเรื่องของยาบางชนิดก็อาจจะมีผลแต่หลักๆก็ยังคงเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปอยู่ดีทำให้ค่าไตรกลีเซอไรด์มันสูงมากขึ้นใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากลดไตรกลีเซอไรด์นะครับหลักๆก็คือลดคาร์โบไฮเดรตต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงครับนะครับส่วน HDL นะครับถ้าเราอยากเพิ่ม HDL นะครับหลักๆต้องบอกก่อน HDL คือไขมันดีนะเผื่อปกติมันต้องอยู่เรนจ์ที่เท่าไหร่ครับสำหรับผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับนะครับก็ถ้าผู้ชายถ้าเอาตามค่าปกติก่อนผู้ชายควรจะเกิน40ครับนะครับผู้หญิงควรจะเกิน50แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้สัก60ก็ดีอยู่แล้วขึ้นไปมันก็ย่อมดีกว่ายิ่งดีใช่เกิน60แต่ปัจจุบันก็อาจจะมีข้อมูลเหมือนกันว่าสูงเกินไปเช่นแบบ90 100มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ยังต้องรอความชัดเจนเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือโดยทั่วไปแล้วกันนะครับHDL ของคนทั่วไปก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ40 50 60 70ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับถ้าเรา HDL เกิน60ได้ก็จะดีนะครับวิธีการเพิ่ม HDL ก็คือการออกกำลังกายอันนี้เป็นวิธีที่ส่วนตัวคิดว่าดีที่สุดนะครับบางท่านอาจจะไป
ได้ยินนะครับหรือไปอ่านมาว่านะครับอาหารบางอย่างก็สามารถเพิ่ม HDL ได้นะฮะหลักๆก็คืออาหารที่มีไขมันดีทั้งหลายใช่ไหมครับปลาทะเลน้ำลึกอาหารที่มีโอเมก้า3เนาะนะครับอะโวคาโดน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าอาหารพวกนี้เพิ่ม HDL ได้ไหมต้องตอบว่าจริงบางส่วนนะครับขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของคนคนนั้นด้วยว่าตอบสนองต่ออาหารเหล่านี้ในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง HDL ได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับดังนั้นการลดไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม HDL มันก็กลับไปที่การปรับไลฟ์สไตล์ก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตส่วนเกินแล้วก็การออกกำลังกายนั่นเองนะครับถ้าเรามีค่าไตรกลีเซอไรด์ที่มันสูงมากอ่ะมันส่งผลกระทบต่อร่างกายเรายังไงครับหลายคนยังแบบไตรกลีเซอไรด์ก็สูงแล้วมันเกิดอะไรอย่างที่บอกไตรกลีเซอไรด์เป็นต้นทางเนาะของการอักเสบต่างๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ LDL ต่างๆมันสร้างปัญหาให้กับร่างกายนั่นแหละนะครับทีเนี้ยมันก็จะมีคนที่คนที่ไตรกลีเซอไรด์สูงมากเป็นพิเศษนะครับเช่นเกิน500นะครับหรือบางคนเกิน1,000นะครับพวกเนี้ยมันก็สามารถทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของอวัยวะในร่างกายได้นะครับทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบได้นะครับบางคนเนี่ยทำให้กลายเป็นเบาหวานจากตับอ่อนอักเสบได้นะครับบางคนเนี่ยไตรกลีเซอไรด์เป็นพันทำให้ตับอ่อนอักเสบพอตับอ่อนอักเสบปุ๊บปรากฏว่าเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนอินซูลินก็ล้มเหลวนะครับกลายเป็นเบาหวานขึ้นมาเพราะตับอ่อนอักเสบนะครับพวกนี้ก็จะมีอันตรายมากได้นะครับหลายๆเคสที่เป็นตับอ่อนอักเสบก็ต้องแอดมิดใน ICU นะครับต้องรักษากันใน ICU เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่โอเคว่าถ้าเราไตรกลีเซอไรด์สูงจริงๆนะครับแบบ500หรือเป็นพันเนี่ยนะครับเวลาเราเจาะเลือดมันอาจจะดูเหมือนนมเลยเนาะนะครับมันจะขาวๆแบบนั้นเลยนะครับแล้วโอเคว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะไลฟ์สไตล์อย่างเดียวนะครับคงมีปัจจัยเรื่องพันธุกรรมมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยว่าพันธุกรรมเราไม่สามารถจัดการกับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้นะครับกรณีนั้นก็จำเป็นต้องใช้ยาลดไตรกลีเซอไรด์นะครับแล้วก็ต้องจำกัดการทานอาหารนะครับในกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตกับไขมันอย่างค่อนข้างเคร่งครัดนะครับอย่างค่าไขมันสูงที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยส่วนมากก็อาจจะเจอได้ในคนที่มีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนแต่คนผอมเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงได้หรือเปล่าครับได้ครับได้เหมือนกันเลยได้ครับนะครับก็อย่างที่บอกก็คือต้นเหตุของคอเลสเตอรอลสูงนะครับมันไม่ได้มาจากอาหารเป็นหลักเนาะนะครับใช่ร่างกายสร้างเองอาหารอาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับทรานส์แฟตต่างๆใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกความเครียดต่างๆนะครับสมดุลฮอร์โมนที่ผิดปกตินะครับพันธุกรรมโอเคบางคนมีพันธุกรรมของคอเลสเตอรอลที่สูงนะครับก็อาจจะมีผลนะครับแล้วก็ยาบางชนิดนะครับก็มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจว่าคุณเป็นคนผอมแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะมีคอเลสเตอรอลสูงถูกไหมครับถูกต้องคราวนี้สำหรับคนที่เริ่มกินยาไปแล้วครับยาไขมันกินนานๆเนี่ยมีผลเสียต่อร่างกายหรือเปล่าครับโอเคครับยาไขมันส่วนใหญ่เนาะที่คนส่วนใหญ่กินก็จะเป็นกลุ่มสเตตินนะครับคือถ้าโอเคถ้าเรามามองที่ผลเสียหรือผลข้างเคียงนะครับมันก็จะมีตั้งแต่กล้ามเนื้ออักเสบเนอะนะครับบางคนปวดกล้ามเนื้อบางคนมีตับอักเสบนะครับบางคนมีภาวะกล้ามเนื้อสลายนะฮะทำให้ไตวายต่างๆนะครับแต่อันนี้คือผลข้างเคียงที่มีข้อมูลนะครับว่ามีโอกาสเกิดได้ซึ่งโอเคในชีวิตจริงเราก็เจอประปรายนะครับแต่เมื่อเจอนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการ follow up นะมีการมาตรวจติดตามกับคุณหมอประจำเนี่ยนะครับเวลาตรวจเจอผลข้างเคียงพวกนี้เราสามารถมอนิเตอร์เราสามารถตรวจเลือดพิสูจน์นะครับแล้วก็เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับมันขึ้นอยู่กับต้นทางที่เรากินยาลดไขมันว่าเรามีข้อบ่งชี้ชัดเจนถ้าเรามีข้อบ่งชี้ชัดเจนนะครับเราก็อาจจะต้องกินนั่นแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเราเจอผลข้างเคียงเราก็สามารถพูดคุยกับคุณหมอที่ปรับยานะอาจจะมีการลดขนาดยาหรืออาจจะมีการเปลี่ยนกลุ่มยาใช่นะครับทุกชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวายหนึ่งสาเหตุหลักก็คือเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของไขมันสูงไปแล้วคราวนี้ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันทำให้เราถึงกับเสียชีวิตได้เลยเหรอครับได้ครับนะฮะอันตรายของความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆก่อนอื่นเลยคือบางคนไม่มีอาการส่วนใหญ่แล้วกันไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงเนี่ยอันนี้เป็นภัยเงียบจริงๆเลยนะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราวัดความดันเราถึงจะรู้ใช่ไหมครับซึ่งเวลาเราวัดความดันขณะพักเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าความดันตัวบนเกิน140ตัวล่างเกิน90เนี่ยนะครับอันเนี้ยทุกคนยอมรับเหมือนกันหมดว่าอันเนี้ยเข้าเกณฑ์ของโรคความดันโลหิตสูงแล้วนะครับแต่โอเคว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของบางค่ายเนาะนะครับที่ทุกวันเนี้ยก็เริ่มปรับลดเกณฑ์ลงมาเป็น130-80นะครับทีเนี้ยเวลาที่เราความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าเป็นเรื้อรังมันก็เ
เกิดการทำลายผนังหลอดเลือดเรื้อรังนะครับมันก็จะมีผลไปถึงนะฮะโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับก็จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับทำให้มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้เลยนะครับก็คืออยู่ๆก็นอนราบไม่ได้นะครับมีอาการหายใจหอบเหนื่อยนะครับก็ต้องไปโรงพยาบาลก็คือมีภาวะน้ำท่วมปอดได้นะครับส่วนหลอดเลือดสมองก็เป็นได้ทั้งตีบและแตกนะครับบางคนแตกก็เสียชีวิตได้เลยนะครับรวมไปถึงมีผลต่อไตด้วยก็ทำให้ไตเสื่อมเรื้อรังได้นะครับเพราะฉะนั้นโรคความดันนะครับเมื่อเป็นแล้วนะครับจำเป็นต้องรักษานะครับนะครับหลักๆนะครับก็การรักษาหลักที่สุดของโรคความดันเนาะคือการปรับไลฟ์สไตล์นะครับและการทานยาควบคุมความดันนะครับเช่นกันถ้าเกิดเราจะปรับไลฟ์สไตล์นะครับเราต้องวัดผลเช่นกันนะครับสมมุติถ้าเราไม่ทานยาเนาะนะครับเราวัดความดันที่บ้านนะครับถ้าความดันเราควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้อย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน140/90นะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเราสามารถควบคุมด้วยการปรับพฤติกรรมสุขภาพได้นะครับแต่ถ้าเราทำไปแล้ว2 เดือน 3 เดือนความดันยังเกินนะครับแบบเนี้ยเราจำเป็นต้องทานยาลดความดันนะครับจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ได้คุยไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับทีเนี้ยการปรับไลฟ์สไตล์หลักๆของโรคความดันนะครับหลักๆเมื่อเราเป็นความดันเราก็ต้องมาปรับที่อาหารนะครับแล้วก็พฤติกรรมสุขภาพเนาะนะครับถ้าบางคนไปเซิร์ชเกี่ยวกับอาหารเนาะที่ช่วยในเรื่องความดันนะครับเราอาจจะเจอคำว่า dash diet นะครับซึ่งมันก็จะเป็นคำแนะนำกลางๆนะของอาหารที่ควรจะรับประทานในคนที่เป็นโรคความดันนะครับหลักๆก็คือการจำกัดเกลือนะครับการทานผักนะฮะให้เหมาะสมนะ 4-5 ทัพพีต่อวันใช่ไหมครับพยายามทานเนื้อขาวนะครับพยายามหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์แปรรูปนะครับพยายามลดพวกเนื้อแดงพวกนี้ทีนี้เกลือเนี่ยในคนที่เป็นความดันไปแล้วนะครับควรจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่เนาะนะครับคำแนะนำก็คือเกลือแกงไม่เกิน5 กรัมนะโซเดียมคลอไรด์ไม่เกิน5 กรัมหรือโซเดียมไม่เกิน2 กรัมนั่นแหละนะครับก็คือถ้าเทียบเป็นหน่วยที่เราใช้ในครัวเนาะนะครับก็คือเกลือ1 ช้อนชาน้ำปลาประมาณ1 ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการทานอาหารนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างยากในการที่จะควบคุมปริมาณเกลือให้เหมาะสมในคนที่เป็นโรคความดันนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าควรทานอาหารที่บ้านเนอะที่เราทำเองถ้าเป็นไปได้นะครับเราสามารถควบคุมได้ถูกต้องนะครับหรืออาจจะไปใช้พวกเครื่องปรุงโลโซเดียมต่างๆก็พอจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นกับสภาวะของแต่ละคนโรคประจำตัวอื่นๆของเราด้วยนะครับเรามีโรคไตระยะไหนเรามีการกินยาอะไรอยู่บ้างนะครับยาพวกนี้มีผลต่อโพแทสเซียมในเลือดมากน้อยแค่ไหนพวกนี้อาจจะต้องเป็นปัจจัยในการคิดทั้งหมดด้วยนะครับพวกนี้เราก็สามารถปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราประจำได้นะครับเมื่อกี้อย่างที่พี่ท็อปบอกมาว่าอย่างคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงไม่ควรกินเกิน2 กรัมต่อวันโซเดียมโซเดียมเนาะคราวนี้ผมไปนั่งวิจัยขออ่านนะครับเนาะเขาบอกว่าร้านส้มตำปูปลาร้า1 ร้านย่านราชเทวี1 จานเนาะ1 จานเนาะส้มตำปูปลาร้ามีโซเดียม 8,993 มิลลิกรัมสูงมากอีกย่านหนึ่งย่านพระนครนะครับ 11,000 ต่อจานเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเนาะถ้าคุณกินข้าวนอกบ้านเนี่ยแล้วมันเป็นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะครับเนาะคราวนี้เกลืออันตรายขาดเกลือเนี่ยยิ่งอันตรายกว่าหรือเปล่าครับบางคนนี่แบบไม่กินเกลือเลยแบบเหลือ0เลยคราวนี้เนี่ยร่างกายเรามันมีความจำเป็นที่ยังต้องใช้โซเดียมในร่างกายใช่ไหมครับจริงๆการบริโภคโซเดียมโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็อย่างน้อยนะ500 มิลลิกรัมนะฮะหรือ 0.5 กรัมนั่นแหละนะครับก็น่าจะยังเป็นปริมาณที่ควรได้รับต่อวันอยู่นะครับจริงๆก็เราต้องการมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าโอเคว่าโซเดียมสูงๆมันก็ไปเพิ่มความดันนะครับก็สรุปว่าไม่มากไปไม่น้อยไปนั่นเองนะครับจริงๆเราบอกว่าเกลือโซเดียมมันเพิ่มความดันใช่ไหมครับจริงๆถ้าเป็นเกลือโพแทสเซียมนะแล้วก็แร่ธาตุแมกนีเซียม2 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยลดความดันได้นะครับโพแทสเซียมช่วยลดความดันเนาะแมกนีเซียมช่วยในการคลายตัวของหลอดเลือดเพราะฉะนั้นนะครับการทานอาหารที่มีโพแทสเซียมแล้วก็มีแมกนีเซียมนะครับตามธรรมชาตินี่แหละนะครับก็มีส่วนช่วยในการควบคุมความดันเราได้เหมือนกันนะครับอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะฮะหลักๆก็อย่างเช่นฝรั่งเช่นกล้วยนะเช่นมันอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงก็อย่างเช่นพวกธัญพืชหรือว่าพวกผักใบเขียวปลูกดินนะครับอันนี้ก็จะมีแมกนีเซียมสูงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พอช่วยได้คราวนี้หลายคนบอกว่าโอ้ความดันโลหิตสูงมีโรคแทรกซ้อนมากมายอย่างนั้นความดันต่ำไปเลยดีกว่า
ไหมครับถ้าเป็นความดันต่ำจริงคืออันนี้คือกรณีที่ความดันต่ำและมีอาการนะครับค่ากลางๆในโรงพยาบาลเราอาจจะยึดที่90-60แต่ก็ต้องบอกว่าในคนบางคนเนาะสมมติเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยบางทีความดันเวลาไปวัดอาจจะต่ำกว่า90-60ได้แต่ถ้าเรายังใช้ชีวิตได้ตามปกติเราไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยอาจจะเป็นความดันที่ปกติของคนนั้นอันนี้ก็ต้องขึ้นกับคนเหมือนกันนะครับแต่โอเคถ้าเกิดว่าเรามีความดันต่ำแล้วเรามีอาการร่วมด้วยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอในคนที่มีโรคหรือภาวะวิกฤตบางอย่างนะครับอย่างเช่นเสียน้ำรุนแรงนะครับท้องเสียอย่างหนักอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาจจะมีโรคของต่อมหมวกไตบางอย่างนะครับเป็นเนื้องอกบางอย่างหรือเป็นการติดเชื้อที่ต่อมหมวกไตอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือยานะครับบางคนกินยาที่มีผลต่อความดันหรือเอาที่เจอบ่อยๆเนี่ยแหละเป็นความดันแล้วกินยาลดความดันแล้วกินยามากเกินไปกว่าสิ่งที่ควรจะทานนะตอนนั้นนะครับก็ทำให้ความดันต่ำได้ถ้าความดันต่ำไปก็ไม่ดีครับมันก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ดีนะครับบางคนความดันต่ำจนทำให้เกิดหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะครับมีวูบเป็นสโตรกไปเลยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของความดันเนี่ยก็ถ้าเรารู้ตัวว่าความดันเราซื้อที่จริงมันซื้อเครื่องวัดความดันมาวัดที่บ้านได้ถูกไหมคุณไปลองวัดที่บ้านดูว่าความดันของคุณตอนที่คุณตื่นนอนตอนที่คุณทำกิจกรรมที่บ้านหรือก่อนนอนเนี่ยความดันของคุณอยู่ที่เท่าไหร่และถ้ามันเกินเนี่ยลองอาจจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เรื่องของอาหารการกินหรือคำแนะนำที่เมื่อกี้พี่ท็อปพูดมาลดความเครียดต่างๆนะครับเนาะแต่ถ้ามันยังสูงอยู่ยังไงก็ควรไปหาแพทย์เนาะไปหาปรึกษาว่าเราต้องจำเป็นต้องกินยาหรือเปล่าหรืออย่างเมื่อกี้พี่ท็อปบอกมันอาจจะเป็นเรื่องของ secondary ก็ได้เป็นสาเหตุอื่นที่ทำให้เราเกิดภาวะความดันโลหิตสูงใช่ครับพอคราวนี้เราพูดมาทั้งหมดเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยส่วนมากมันก็เกิดจากอาหารการกินที่เรากินเข้าไปถูกไหมครับบางคนอาจจะบอกว่าพอหยุดกินหวานแล้วกลับกลายเป็นคนหงุดหงิดฉุนเฉียววีนง่ายอันนี้เป็นเพราะอะไรครับก็เพราะคุณติดหวานนั่นเอง ใช่ไหมครับเวลาเราติดหวานในการกินอาหารหวานนะส่วนใหญ่มันก็จะต้องมีน้ำตาลสูงใช่ไหมครับน้ำตาลสูงเนี่ยเวลามันขึ้นพีคในเลือดเนาะมันก็จะกระตุ้นอินซูลินให้ขึ้นสูงพีคขึ้นมาตามมาไออินซูลินที่ขึ้นสูงเนี่ยแหละนะครับเวลามันขึ้นแล้วมันจัดการน้ำตาลเนี่ยเวลามันจัดการปุ๊บน้ำตาลก็จะเกิดการ crashนะครับก็คือมันก็จะลงจนต่ำกว่าเบสไลน์ปกตินะครับเราก็อาจจะทำให้มีอาการเหมือนคล้ายๆน้ำตาลต่ำนะฮะก็คือว่าหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวหรือว่าอ่อนเพลีย low energy ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วร่างกายสมองเรานะก็สั่งให้เราเติมให้น้ำตาลในเลือดมันขึ้นมาอีกเพราะเราเสพติดกับภาวะที่น้ำตาลในเลือดมันสูงเรื้อรังแบบนี้นะครับจริงๆเราหักดิบเลยก็ได้ครับเราตัดหวานไปเลยก็ได้นะครับเราให้เราเคยชินช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยเราอาจจะโหยนิดนึงนะครับแต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวความโหยตรงนี้มันจะหายไปร่างกายเริ่มเรียนรู้นะครับถ้าเราทำให้ร่างกายเหมือนขาดคาร์โบไฮเดรตบางช่วงบ้างนะครับร่างกายก็จะเรียนรู้ในการเอาพลังงานจากส่วนอื่นมาใช้นะครับก็จะไม่ได้สั่งว่าเราจะต้องกินของหวานเติมเข้าไปแบบที่ผ่านๆมานะครับอันนี้คือกรณีที่เราตั้งใจแล้วเราหักดิบได้คือทำไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ไหวจริงๆนะครับอย่างน้อยแทนที่เรากินคาร์โบไฮเดรตที่มันชั้นเลวนะน้ำตาลที่ไม่ดีเนี่ยลดระดับความหวานลงมาหน่อยนะครับหรือก็เปลี่ยนจากเรากินของหวานขนมหวานแล้วไปทานผลไม้นะครับโอเคมันก็มีน้ำตาลแหละเนาะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ไฟเบอร์ได้วิตามินแร่ธาตุได้สารพฤกษเคมีจากผลไม้มันก็ยังดีกว่ากินขนมหวานนะครับแล้วก็ค่อยๆลดทอนความหวานที่เรากินนะครับจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยแหละนะครับพอลิ้นเราปรับได้ว่าเฮ้ยอาหารหวานที่เราเคยกินแบบเดิมมันหวานเกินไปมันไม่อร่อยเลยอันนั้นคุณมาถูกทางแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดหวานมากๆแล้วบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นขอเปลี่ยนเป็นสารหวานทดแทนได้ไหมครับแล้วมันมีผลประโยชน์หรือว่าข้อเสียอะไรบ้างต่อร่างกายของเราครับโอเคครับก็ต้องบอกว่าข้อมูลของสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลเนาะนะครับตอนนี้มันก็น่าจะแบ่งหลักๆเป็นกลุ่มที่เป็นพวกสารเคมีต่างๆเนาะนะครับที่เติมลงไปในเครื่องดื่มต่างๆเนาะนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะนะครับต้องบอกว่าตามข้อมูลปัจจุบันแล้วก็น่าจะดีหน่อยก็คือสารที่มาจากธรรมชาตินะครับเอาภาพรวมก่อนนะครับถ้าจำเป็นคือถ้าเราหักดิบไม่ได้จริงๆนะครับการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเป็นเครื่องมือในการช่วยในช่วงที่เรายังติดหวานอยู่เนี่ยมันก็คงดีกว่าการไปทานน้ำตาลนะครับอย่างน้อยถ้าเราเป็นเบาหวานหรือมีภาวะดื้ออินซูลินอยู่เนี่ยน้ำตาลมันก็ไม่ขึ้นแหละนะครับในช่วงนี้นะครับมันก็ดีกว่ามาเทียบกันในระยะสั้นเนาะนะครับแต่ระยะยาวนะครับถ้าเรามองว่าพวกนี้คือเครื่องดื่มสุขภาพกินทุกวันกินประจำไม่เป็นไรน้ำตาลไม่ขึ้นนะครับข้อมูลมันก็เริ่มมีเหมือนกันแหละนะครับก็พอมีการศึกษาบ้างว่าพวกสารเคมีที่อยู่ในเครื่องดื่มนะที่เป็นสารให้ความหวานเหล่านี้นะครับมันอาจจะไปส่งผล
มันอาจจะไปส่งผลต่อสมดุลจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรานะครับมันมีผลทำให้จุลินทรีย์เสียสมดุลนะครับซึ่งสุขภาพลำไส้มันคือทุกอย่างครับมันมีผลต่อทั้งภูมิคุ้มกันทั้งระบบเผาผลาญทั้งสมดุลฮอร์โมนทั้งการสร้างสารสื่อประสาททั้งความอยากกินของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ร่างกายยังคงติดหวานและส่งผลต่อพฤติกรรมการกินอยู่นะครับแล้วก็ถ้าสุขภาพลำไส้ระยะยาวไม่ดีก็มีผลต่อโรคที่จะตามมาซึ่งอาจจะมีผลจากภูมิคุ้มกันนะครับมันก็มีผลด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นพวกกลุ่มที่เป็นสารเคมีต่างๆนะฮะเอาง่ายๆก็คือถ้าเราอ่านฉลากแล้วเราไม่รู้จักนะครับหรือว่าเป็นชื่อแปลกๆเป็นชื่อเคมีนะครับถ้าเลี่ยงได้อยากให้เลี่ยงไปก่อนนะครับแต่สารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาติเท่าที่มีข้อมูลในปัจจุบันและน่าจะยังไม่ได้มีผลเสียอย่างชัดเจนแล้วกันนะครับในระยะยาวก็อาจจะต้องเป็นหญ้าหวานคือสตีเวียนะครับหรือน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยนะครับถ้าจะเลือกใช้ก็อาจจะเลือกใช้กลุ่มนี้ก่อนแต่ว่าระยะยาวแล้วกันเนาะนะครับไม่ใช้เลยดีที่สุดครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องของยังไงน้ำตาลมันก็คือยาพิษที่เราพูดมาตลอดถูกไหมครับน้องเพราะฉะนั้นน่ะยังไงน้ำตาลก็เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดและถ้าคุณยังไม่สามารถหยุดหวานได้ก็อาจจะมากินพวกสารทดแทนพวกนี้แต่ยังไงสุดท้ายแล้วการที่ไม่กินเลยนะครับทั้งสารทดแทนความหวานแล้วก็น้ำตาลก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดต่อสุขภาพของคุณใช่ครับวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากๆนะครับที่มาในรายการของเราและให้ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันเบาหวานแล้วก็ไขมันในวันนี้นะครับเนาะถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับพวกโรคเรื้อรังพวกนี้นะครับก็สามารถเขียนเข้ามาในคอมเมนต์ของเรานะครับและทางรายการเราจะเอาคำถามพวกนั้นนะครับหรือว่าข้อสงสัยต่างๆเนี่ยมาทำในครั้งต่อไปแล้วกันครับและนี่คือรายการ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ